ผมว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกยืนหยัดแล้วก็ชอบมากคือผมไม่ชอบคนที่มองคนที่ภายนอกผมไม่รู้สิเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆอย่างมันสำคัญจากภายในมันไม่ใช่ภายนอกคือคุณอาจจะเห็นคนหนึ่งที่แบบว่าดูแบบสะอาดมากแต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบฆ่าคุณอะกับคนที่แบบว่าโอ้สักเต็มไปหมดเลยเป็นคนที่ใส่เสื้อกราวแล้วช่วยชีวิตคุณอยู่ในโรงพยาบาลก็เป็นไปได้ผมพูดเลยว่ามันเป็นศิลปะความชอบส่วนตัวเพราะฉะนั้นมันไม่เห็นด้วยกับคนที่จัดคนที่ภายนอกวันนี้นัดน้องป๊อกใหม่เสร็จไว้ผมบอกกันเลยขอกันมาเนี่ยตั้งแต่ EP แรกที่ทำแล้วก็มีโอกาสได้คิวน้องในวันนี้นี่ผมตื่นเต้นมากเลยนะฮะแล้วดูวันนี้อากาศครึ้มๆฝนตกมันได้อารมณ์ดีเหมือนกันคุณพร้อมหรือเปล่าล่ะพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมทำอะไรก่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะผมถึง 100,000 ซับเมื่อไหร่แล้วก็ผมได้สักมีอนุญาตให้สักฉะนั้นกดเลยตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะฮะป๊อกอ้าวป๊อกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ้โหขอบคุณมากครับผมคือต้องบอกว่าผมมีโอกาสเจอป๊อกครั้งแรกนะฮะตอนนั้นเนี่ยประมาณสักเกือบ2 ปีที่แล้ว Fast and Furious 8 ตอนนั้นเราไปร้องกับ Your Boy TJ จำได้ใช่ไหมงานเปิดใช่งานเปิดตัวหนังจำได้แล้วครับวันนั้นเจอเราเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ประทับใจมาตลอดแต่วันนี้จะมาคุยเรื่องรอยสักน้อยได้เลยครับพี่ไปนัดตรงนู้นดีกว่าได้เลยครับได้เลยครับผมอยากจะเริ่มตั้งแต่รอยแรกของป๊อกเลยหลายคนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยอยู่ดีเริ่มมาสักได้ยังไงรอยแรกใครเป็นคนสักให้ครับผมออกตัวไว้ก่อนเลยนะว่าสิ่งที่ผมทำอาจจะไม่ได้ถูกต้องขนาดนั้นดูอายุถึงดูโตแล้วอ่ะดูแบบก็เชื่อได้ว่า18อะไรเงี้ยครับอายุ16เฮ้ยแต่ว่า2 ปีอย่างที่บอกนะน้องเขาบอกว่าหลังจริงไม่ควรตามกฎหมายไทยมันคือ18แต่เราก็เล่าให้ฟังประสบการณ์แล้วก็จะได้ไปพิจารณาเราเองว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้วกันครับโชว์หน่อยได้ไหมฮะภาษาจีนตรงนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแท้ของตระกูลผมภาษาจีนของอันนี้คือต้นกำเนิดของคำว่าจิราธิวัฒน์ครับอันนี้คือแท้เจิ้งมันคือแท้ของคุณปู่ทำไมลายแรกในตัวเนี่ยถึงเลือกที่จะสักชื่อตระกูลไว้ตอนแรกเลยน่าจะเอาอะไรที่มันไม่ค่อยใหญ่มากครั้งแรกยังกล้ากลัวๆอยู่ยังแบบเข้าใจคือยังไม่มั่นใจส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่แล้ว16เอางี้แล้วกันครับ16เอาแค่นี้ก็ขอลองหน่อยก็เลยคิดว่าอันแรกถ้าเกิดไม่ใหญ่มากถ้างั้นเป็นแท้ของตระกูลดีกว่าตระกูลละกันยังไงก็ไม่ผิดพลาดแน่นอนยังไงมันก็ลบไม่ได้เพราะว่าผมเกิดมาอยู่ในตระกูลนี้มันก็คือตัวเราอยู่ดีจากลายแรกภาษาจีนเนี่ยถัดมาลายต่อไปใช้ระยะเวลาห่างกันเยอะไหมมันก็จะเลื้อยมาเรื่อยๆภายในปีนี้แล้วคุณเลื้อยไปตรงไหนต่อก็เลื้อยออกมาเป็นกราฟิกเนี่ยครับปื๊ดมาป้าบแล้วก็มีเมฆมีอะไรหรือเมฆยังไม่มาอ๋อเป็นกราฟิกออก tribal หน่อยtribal อันนี้ป้าบนี่ก็ยังเป็นพี่ปูอยู่ครับผมแล้วก็มามีอันนี้แต่ผมเอาตรงนะพี่ผมก็เริ่มจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเรียงกันยังไงมันมาทุกปีมันงงเหมือนกันแล้วที่บ้านนี่เริ่มรู้ตอนเราสักลายตั้งแต่อันแรกเลยครับจริงป่ะใช่ตั้งแต่ภาษาจีนที่เป็นชื่อตระกูลเป็นแท้ของเราเห็นปุ๊บแล้วเขาว่าไงบ้างฮะผมไม่ได้อันนี้ยอมรับว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ก็ไม่น่าจะดีมากสำหรับเด็กที่ถ้าเกิดดูรายการแล้วอาจจะชอบอะไรเงี้ยผมก็อันดับแรกเลยผมหลอกคนสักอันดับที่2ผมไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่ผมเลยผมก็ไปสักเลยแต่ผมเทสมาแล้วโดยการที่ผมหลอกถามคุณพ่อคุณแม่ว่าถ้าเกิดผมไปสักเป็นไงเขาบอกเอาเนี่ยไปสักเนี่ยไล่ออกจากบ้านเลยเฮ้ยโอ้โหไม่กลัวเหรอพ่อก็บอกว่าเขาไม่โอเคถ้าไปสักก็ไล่ออกจากบ้านเลยก็คือเราแย่ไปเพื่อไงเราแย่ไปดูซาวเสียงว่าจะโอเคไหมอะไรก็รู้แล้วว่าไม่มีทางผมก็เลยถ้างั้นถ้าเราอยากจริงๆเราคงต้องแอบแล้วล่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็อันนี้ทราบอยู่มันไม่ควรไปทำตามนะครับมีอะไรก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดอายุยังไม่ถึงอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าอายุถึงแล้วก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนไป
ยังไงต่อแล้วคุณพ่อมารู้ได้ไงว่าคุณสั คุ ก ณพ่อรู้ได้โดยที่เข้ามาในห้องนอนผมพ่อเข้ามาโดยที่ไม่พูดไม่ แล้ว ส่ง คุณหลับ เสียง อยู่ อะไร อะ นะผมหลับอยู่ แต่ผมรู้ว่าเขาเข้ามา ผมก็ยังทำเป็นหลับอยู่ ผมก็อยากรู้ว่าเข้ามาทำอะไรเหมือนกัน ตรงนี้ฝนไม่ตกแน่น ตั อ วน นี้ ละ ตัวนี้น่าจะเซฟกว่าครับวันนี้เรามาถูกวันมากวันนี้ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างมันใช่ คือตอนแรกต้องบอกก่อน ตอนแรกไปคุยจะเอาที่สระว่ายน้ำขยับมาเรื่อยๆนะจนตอนนี้เนี่ยคืออยู่ในอา อยู่ คาร ใน แบบ มุมนี้ ฝนแม่งไม่ลงมาเต็ม ไม่ลง แน่นอนละ ครับ แล้วเราคุยถึงไหนครับป๊อก เมื่อกี้เราคุยถึงว่าที่พ่อเข้ามาในห้อง ใช่ใช่ใช่ แล้วมารูปที่หัวไหล่ผม ครับ เหมือนมาเช็คว่าแบบ ของจริงไหม ของจริงหรือเปล่า แล้วเสร็จปุ๊บนี้พ่อเราว่าไงว่าหลังจากที่รูปแล้ว พ่อไม่พูดอะไรถึงตรงนี้เลย ครับ แล้วในเมื่อคุณพ่อไม่พูด เราก็ไม่ควรที่จะพูด เราก็เพิ่มมาเรื่อย เฮ้ยคือการพิสูจน์คือการเพิ่ม ไม่ใช่เป็นการบอกนะ ๆ ก็มีเพิ่มจากภาษาจีนก็เลยเป็นกราฟิกใช่ไหมเป็นทริโบรอบ แล้วก็มีผมจำออเดอร์ไม่ได้เป๊ะๆแต่ก็มีรูปมงกุฎตัวนี้ ครับ มงกุฎก็เหมือน represent คุณแม่ คุณแม่เป็นนางงามจักรวาล ใช่แล้วก็มีรูปที่พี่ชายผมวาดให้เป็นรูปมังกรสองตัวก็มังกร2 ตัวก็เหมือนผมกับพี่2 ตัวอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย นี่รอยสัก พี่ คุณ โจ รอยสักคุณแรกๆเนี่ยคือเน้นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวเยอะมากเลยนะ คนในครอบครัวความสำคัญของครอบครัว จริงๆทุกอย่างที่เป็นรอยสักต้องเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับผมหมดเลย อาจจะมีครอบครัวบ้างมีการงานของเราบ้าง ครับ หลังผมเนี่ยเป็นพีซที่จะเรียกว่าเวลาคนสักเนี่ยผมแนะนำว่าให้มองร่างกายของคุณเป็นแคนวาสโดยเฉพาะหลัง ครับ หลังนี่คือเป็นแคนวาสที่ใหญ่มาก เพราะว่าหลังเป็นพีซเดียวที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาจะสักหลังเนี่ยต้องแพลนออกมาให้ดีนิดนึง อย่ามัวๆซัวๆมันเสียพื้นที่ ต้องแพลนออกมาให้หน่อยเหมือนเป็นรูปวาดที่แบบว่าติดอยู่บนบ้านอย่างนั้นเลย ฮะ ผมก็เอาคุณแม่เนี่ยแตะไว้ข้างบนสุดหน้าคุณแม่ ซึ่งหน้าคุณแม่เนี่ยเป็นหน้าที่ได้รับรางวัลได้รับมงกุฎ คือรูปนั้นเลยเป็นรูปที่ เป็นรูปนั้นเลย ได้รับ ใช่ ได้มงกุฎรางวัลนั้นเลย ใช่ ก็เอารูปนั้นเลยพอเทรดอันนั้นเลย ผมรู้สึกว่ารูปนั้นมันมีคุณค่ากับเรากับคุณแม่และกับทุกๆคนในประเทศไทยด้วย เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นเกียรติเหมือนกัน ครับ ที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทยเป็นคนแรกเลย อืม ของประเทศไทยผมรู้สึกว่ามีความหมายมาก แล้วตรงบ่าก็จะเป็นปีกออกมาเหมือนคุณแม่เป็นนางฟ้าของเราอยู่บนหลังเรา อุ้ยแล้วใครจะไปด่าบล็อกได้เนี่ยพี่ถามหน่อยเถอะ ตรงสปายนี่ก็เป็นปีเกิดของผม1986ตึงข้างล่างมีแบนเนอร์มีชื่อคุณพ่อชื่อคุณแม่ข้างๆตรงข้างตัวเนี้ยตัวเนี่ยครับก็จะมีวัดไทยเมืองกรุงเทพนี่แหละเหมือนทุกอย่างมันเป็นแบบว่าเป็นตัวเราอ่ะเป็นอะไรที่ represent ตัวของเรา ใครทำให้ฮะ มิสเตอร์การ์ตูนครับ มิสเตอร์การ์ตูนเป็นคนพอเทรดหน้าคุณแม่คุณที่หลังเลยเหรอโอ้ยนั่นเจ๋งว่ะ ใช่จริงๆการ์ตูนน่าจะ 90%ประมาณ 90% ของแทททูที่มีทั้งตัว เดี๋ยวกันนะ คือหลังเนี่ยมันไม่ใช้เวลากันสั้นๆ ระยะที่ทำตอนนั้นเนี่ยคุณอยู่ต่างประเทศเลยเหรอ่ะที่สักอ่ะ ใช่ คือถ้าจะให้เล่าของการ์ตูนจริงๆต้องเล่าแต่ผมตอนนั้นอายุประมาณ 20 ครับ เพิ่งเข้ามหาลัย เออ เสร็จปุ๊บผมก็ไปสักผมกับเพื่อนผมจะพูดได้เลยว่าเป็นคนไทย2 คนแรกที่สักกับการ์ตูนครับ โอ้โห ก็คือยังไม่มีคนไทยไปสักกับเขา ทำไมเราถึงประทับใจการ์ตูนขนาดที่ว่าเฮ้ยเป็นคนที่แบบเข้าไปคุยกับเขาอะ คืออย่างนี้มันเริ่มมาจากเพื่อนผมก่อนไอ้แท็ดเนี่ยเป็นคนเข้าไปหาการ์ตูนเป็นคนแรกคนแรกเลย ช่วงสมัยนั้นเนี่ยการที่จะไปสักกับการ์ตูนเป็นอะไรที่ยากมากเขาไม่รับคนนอกเขาไม่รับคนไม่รู้จักแล้วแท็ดก็เหมือนใช้เวลาตื้อแล้วคงใจอ่อนมั้งครับเขาคงใจอ่อนมั้งว่าไอ้นี่มันแบบว่า ไม่เอาจริงว่ะ ไม่ได้ไงจริง พยายามเหลือเกินอะไรเงี้ยก็นัดอยู่หลายปีแพทก็เป็นคนแรกที่ได้เข้าไป หลายปี ใช่ ไอ้เพื่อนคุณนี่ความพยายามมันเยอะมากให้ว่างๆชวนมาออกรายการด้วยกันดีกว่า ได้แท็นี่เดี๋ยวผมลิงก์อัพให้ก็ได้เสร็จปุ๊บผมก็ได้เข้าไปเพราะแท็
แต่ผมมายังอยู่ที่อเมริกา แต่ผมมาอยู่บอสตันแล้วการ์ตูนอยู่ LA ผมก็ต้องบินไปจากบอสตันบิน LA โดยที่บินไปคนเดียวเลยผมบินไปคนเดียว คือจะเรียกว่าบ้า คือบอสตัน เหมื ไป กัะ LA นี่คือแบบข้าม ป ท ระมาณ วีปเลยนะ หกชั่วโมง แล้วคุณก็ไปอย่างนั้นอ่ะ ซ้าย นัดปุ๊บคุณก็บินไป ผมก็ไป คนเดียว คนเดียว เราก็เรียนตอนนั้นเราเพิ่งเข้ามหาลัยเราก็เรียนพอกลางคืนปุ๊บบินเช้าไปถึงปุ๊บก็โตเต๋อยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่สตูดิโอเขาซึ่งสตูดิโอของการ์ตูนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันอยู่ที่แอเรียที่จะเรียกว่าเป็นแอเรียที่เถื่อนที่สุดใน LA ก็ว่าได้ ชื่อแอเรียนั้นมันชื่อ Skid Row สมัยก็จะมีโฮมเลสนอนเต็มไปหมดเลยแบบว่า เข้าไปปุ๊บคือเหมือนเป็นอีกโลกนึงเลยพี่ข้างนอกก็แบบเถื่อนๆแต่พอเข้าไปในตึกเขามันแบบโอ้มีรถมีอาร์ตเวิร์กมีอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีคนที่แบบว่าคล้ายๆอย่างพี่ปอเนี่ยครับอย่างเงี้ยสักอย่างเงี้ยทั้งตัวกันอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็เป็นเด็กเอเชียตัวเล็กๆคนหนึ่งตอนนั้นยังผอมอยู่ เข้ามาเขาคงคิดว่ามึงมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ยก็นั่นก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอการ์ตูนตอนเด็ก อันนั้นเป็นพีซที่สักที่ขาตรงนี้เป็นรูปโจ๊กเกอร์ เพราะอะไรถึงเลือกรูปนี้กับการ์ตูน คือจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะสักกับการ์ตูนมาเยอะขนาดนี้จนถึงทุกวันนี้ ครับ ณตอนนั้นก็คิดว่าไหนๆจะเอากับการ์ตูนแล้วก็ควรที่จะเอาซิกเนเจอร์ของเขาซึ่งซิกเนเจอร์ของเขาก็เป็นงานอะไรประเภทนี้ครับชิคาโน่นะ ชิคาโน่ถ้าให้ชัดๆเลยคือโจ๊กเกอร์เนี่ยชัดเลยผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นผมเอาโจ๊กเกอร์แล้วถือไมค์แล้วกันเหมือนเป็นตัวเองเหมือนเป็นตัวตลกที่แบบว่าตอนนั้นผมเริ่มทำเพลงเริ่มชอบดนตรีแล้วก็ศึกษาอะไรพวกนี้คือมาทางฮิปฮอปละนะตอนนั้น ผมก็คิดว่ามันก็เป็นตัวตนของเราได้เหมือนกันที่แบบเหมือนเป็นตัวตลกที่มาร้องเพลงชอบอะไรอย่างนี้เพราะว่าที่บ้านเองก็ไม่ได้สนับสนุนแล้วก็ไม่ได้อยากให้ทำแล้วก็มีเขียนข้างบนมีเขียน mindset ก็เป็นมันชื่อในวงการเพลงของผมคือตอนนี้ไลน์คุณเยอะมากผมขอข้ามมันนิดนึงแล้วกัน วันที่คุณตัดสินใจไปคุยกับการ์ตูนเรื่องของแบ็คพีซคุณหลังมันเป็นยังไงบ้างวันนั้นหลังนี่จริงๆใช้เวลานานไหมผมว่าพี่อาจจะงงเหมือนผมทำ2 วันรวดครับติดกันเลย2 วันเสร็จทั้งหลังไหนบอกเล่า process ว่า process มันเป็นยังไงแต่คราวนี้ไม่ได้สักที่ LA ละการ์ตูนมันมาทัวร์ที่นิวยอร์กซึ่งนิวยอร์กอยู่ใกล้กับบอสตันผมไม่ต้องบินแล้วผมขับรถไปแล้วก็ไปเจอเขาแล้วผมบอกว่าครั้งนี้ผมน่าจะเอาแบ็คพีซเอาฟูลแบ็คเลยก็ตัดสินใจเอาฟูลแบ็คก็คิดเรื่องราวหมดแล้วอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าโอเคแม่อยู่ข้างบนมีปีกออกมามีเขียน City of Angels City of Angels จริงๆก็คือ represent กรุงเทพเหมือนกันมีปีกมีปีเกิดเรามีแบนเนอร์มีชื่อพ่อมีอะไรผมคิดจบละผมก็ทำกันบ้านผมต้องทำกันบ้านก่อนแต่ข้อดีของการ์ตูนเนี่ยคือผมไม่จำเป็นที่จะต้องสวัสดีค่ะอันนี้ก็มีขนอันนี้ก็มีขนจักรแลแลบอันนี้ขนจักรแลแลบโดยมาอยู่ตรงนี้มั้งก็เลยโดนแซวนี่เรากำลังคุยกับเขาอยู่เรื่องของหลังอยู่แบ็คพีซของเขาต่อเลยครับป๊อปข้อดีของการ์ตูนก็คือเราไม่ต้องคุยกันล่วงหน้านานมากด้วยเราที่ศึกษางานเขามาตลอดเวลาอยู่แล้วเรารู้ว่าเขาประมาณไหนแล้วก็เขาถนัดแบบไหนเราดึงความถนัดของเขาออกมาความเป็นตัวตนความเป็นสไตล์ของเขาออกมาโปรเซส2 วันเป็นยังไงก็สมมุติวันแรกเขานัดผมเข้าไปบ่าย 3ก็เริ่มประมาณ4 โมงกว่าสมมตินะครับก็ลากยาวเลยปื้ดจนถึงตี 2 ตี 3แล้วผมก็จะกลับไปนอนวันรุ่งขึ้นก็เหมือนเดิมบ่าย 2 บ่าย 3มาเจอกันใหม่ต่อจนถึงตี 2 ตี 3จนจบเลย2 วันทั้งหมดถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็ประมาณสักเท่าไหร่ว่าต้องมี20นะได้ไหมบ่าย 2 ถึงตี 2ก็14ถ้า12 ชั่วโมงวันนึง12ก็ประมาณแต่12 ชั่วโมงมันมีเบรกกินข้าวด้วยพูดถึงนี้ผมก่อนแทรกนิดนึงนะ2 ประเด็นเลยครับราคาถามได้ไหมข้างหลังคุณจ่ายเท่าไหร่ผมจำ exact ไม่ได้คร่าวๆประมาณ10,000 กว่าเหรียญ10,000 กว่าเหรียญก็หลายแสน
10,000 กว่าเหรียญ 3-4-5 แสนตอน เพราะว่าตอนนั้นค่าเงินเนี่ย ถ้าเงินเยอะกว่า ค่าเงินมันเยอะกว่าจำได้ใช่ก็ประมาณ 4-5 แสน 4 แสนแล้วกันปี ประมาณ 4 แสนแล้วแบบ 400,000 ปกติรายเล็กรายน้อยอะไรเงี้ยมิสเตอร์การ์ตูนเนี่ยเขาจะคิดอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ เขาไม่ทำพีซเล็กครับ อย่างสมมติว่าไอ้ที่ขาเราที่ ขาเนี่ยครับ ใช่ครับ ขานี้ก็ตีประมาณสมัยนั้นน่าจะประมาณ 3,000 เหรียญ 3,000เฮ้ยเขาเป็นคนคิดแพงมากเลยนะ แต่สมัยเนี้ยผมว่าไม่ 3,000 ละ ผมว่าอาจจะมี 5,000 ราคาเขาแบบ มัน คือราคาซื้องานศิลปินอะ ใช่ ผมแอบรู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะที่อยู่บนตัวเราไปตลอดชีวิต ป๊อกพี่ถามนิดนึงไอ้ตอนนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าการที่มีรอยสักมันเท่ไหม เท่ ใช่ไหม ชอบมาก ชอบตั้งแต่เด็กเลย แล้วเรามีความรู้สึกว่าพอเรามีรอยสักปุ๊บความสนใจของสาวๆเนี่ยมันแตกต่างจากการที่แบบเราแบบคลีนนะ ผมว่าในจำนวนเยอะจำนวนมากดีกว่า กลัว กลัวรอยสักมากกว่า กลัว แล้วเราคิดบ้างไหมเฮ้ยไว้หน่อยแม่งไปจีบสาวว่าเรื่องรอยสักจะมีปัญหาไหมภรรยาเรากลัวไหม ไม่นะครับผม แต่จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนไม่ชอบคนสักเล็กก็ไม่ชอบหนูก็เลยไม่ค่อย แต่เอา สักเล็กคือ คือสังเกตได้ศิลปินในยุคนี้เนี่ยนะฮะมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะ ผมว่ามีรอยสักกันเยอะ ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าคือผมไม่ใช่ศิลปินผมอยากจะรู้ว่าไอ้รอยสักเนี่ยมันเหมือนเป็นการส่งพลังในการทำดนตรีหรือเปล่า ถ้าให้ตอบแทนคนอื่นเลยเนี่ยผมอาจจะตอบยากเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเขามีความคิดยังไงมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ได้คิดว่าด้วยความที่ผมเป็นศิลปิน ผมถึงต้องมีรอยสัก เพราะว่าผมสักก่อนที่ผมจะเป็นศิลปิน แต่ด้วยความที่คนที่เป็นศิลปินจะชอบศิลปะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก สุดยอดใช่ เพราะว่ามันคือศิลปะอีกแขนงหนึ่ง ซึ่งสำหรับผมคิดว่ามันไม่แปลก แต่มันเป็นอะไรที่ไปด้วยกันได้ ใช่ ศิลปะมันก็เกิดจากความเป็นศิลปิน ใช่ ศิลปินมันก็มีศิลปะของตัวมันเอง ใช่ เวลามันพรีเซนต์ออกมา ใช่ นี่คุณตอบครั้งแรกว่ะเนี่ย ครับ ไอ้เรื่องศิลปินกับศิลปะเนี่ย น่าจะใช่ สุดยอดจริง ใช่ ๆผมว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกยืนหยัดแล้วก็ชอบมากคือ ผมไม่ชอบคนที่มองคนที่ภายนอก ผมไม่รู้สิเพราะว่าจริง ๆ แล้วทุกๆอย่างมันสำคัญจากภายใน มันไม่ใช่ภายนอกคือคุณอาจจะเห็นคนหนึ่งที่แบบว่าดูแบบสะอาดมาก แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบฆ่าคุณอะกับคนที่แบบว่าโอ้โหสักเต็มไปหมดเลย เป็นคนที่ใส่เสื้อกราวแล้วช่วยชีวิตคุณอยู่ในโรงพยาบาลก็เป็นไปได้ ผมพูดเลยว่ามันเป็นศิลปะความชอบส่วนตัว เพราะฉะนั้นมันไม่เห็นด้วยกับคนที่จัดคนที่ภายนอก ผมขอมาสรุปเรื่องของรอยสักมิสเตอร์การ์ตูนที่ ครับ โตก่อนเพราะว่าไม่งั้นรายการเราคงสัก 2 ชั่วโมง อาจารย์ ตกลงนี้ตอนนี้มิสเตอร์การ์ตูนเนี่ยมีเราแบ่งบ้างไหมว่าแขนนี้เราจะมาเรื่องนี้ลำตัวเราจะมาเรื่องนี้ เมื่อกี้เราจบหลังไปแล้วมีคุณแม่แล้ว ครับ ต้องมีคุณพ่อด้วย เราต้องมีทั้งหน้าคุณพ่อและหน้าคุณแม่ ครับ คุณพ่อเนี่ยมีความหมายเพิ่มเข้าไปนิดหนึ่งคือ หน้าคุณพ่อเนี่ยเป็นหน้าคุณพ่อที่อุ้มผมตอนเด็กอยู่กำลังยิ้มอย่างนี้อยู่อุ้มเบบีอยู่ ครับ แล้วผมตัดเฉพาะหน้าครับของคุณพ่อตอนนั้นเนี่ยมาการ์ตูนเหมือนกันการ์ตูนเป็นคนทำมาอยู่ตรงข้างตัวตรงนี้เพราะว่าอยู่ข้างหัวใจอยู่ข้างแบบ ก็กลายเป็นหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็สมัยตอนที่เพิ่งสักแรกๆที่มีเขา2 คนเนี่ย ครับ ก็จะชอบให้ถอดโชว์ให้เพื่อนดู อ๋อเหรอเอากลายเป็นว่า ไหนเจ๋งว่า โชว์ให้เพื่อนดูว่าเนี่ยลูกกูสักหน้ากูอะไรอย่างเงี้ยใช่หลังจากนั้นก็เนี่ยครับก็มาเรื่อยๆจนประมาณนี้ นอกจากรูปของคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยมีรูปอื่นที่เป็นความหมายอื่นไหม ดีนี่อธิบายให้ฟังโอเคนี้ก่อนเลยแล้วกัน ครับ อันนี้ Money Rose ครับ Money Rose ก็คือเหมือนสื่อถึงสิ่งสวยงามที่จริงๆแล้วมันก็รีเลทกับเงินแต่ผมเนี่ยมีหัวกะโหลกอยู่เหมือนให้รู้ไว้ว่าสิ่งพวกเนี้ยจริงๆมันไม่ได้สวยงามเสมอไปนะให้รู้ไว้ด้วยว่าจริงๆแล้วเงินนะไม่ใช่ทุกอย่าง อันนี้praying hands นี่คือผมบวชแล้วผมบวชทั้งเนนและพระผมบวชมาแล้วก็เหมือน blessing ให้กับเราและครอบครัวครับ อันนี้เป็นสร้อยห้อยลงมาจากมือที่praying hands ตรงนี้นะครับรับลงมาเป็นนาฬิกาซึ่งนาฬิกาเป็นเวลาเกิดของผม อันนี้คือเวลาเกิดของเราเลย ใช่ก็เหมือน blessing ครับปรื๊ดลงมา
แสงตัวนี้คือจริงๆแสงเนี้ยผมเป็นคนแรกเลยมั้งที่การ์ตูนทำแบบนี้ให้คือจริงๆการ์ตูนแสงก็จะเป็นปกติ ผมอะชอบแสงเขาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมมาเกิดกลางวัน ครับ ผมเกิดเที่ยง อืม ผมเลยรู้สึกว่าแสงอะถ้าเกิดฉายออกมาจากข้อศอกอะแล้วเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันน่ะมันเหมือนว่ามัน represent ตัวเรามากขึ้น อ่า เหมือนแสงสว่างกับเวลาที่เราเกิดมันเชื่อมกัน ครับครับ ก็เลยเอาแสงเนี่ยมาเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน อืม หน้าผู้หญิงตรงนี้represent ราศีของผม ผมเกิดราศีกัน โอเค ราศีกันคือผู้หญิง อืม ผมก็เลยเอาหน้าผู้หญิงไปแล้วการ์ตูนมันขอเติมน้ำตา ผมก็เลยให้เขาเติมให้ใช่บอกเติมหน่อยน้ำตาว่าเติมน้ำตาบริกตรงนี้ ผมโตที่บอสตัน ครับ บอสตันเป็นเมืองบริก อันนี้ก็เหมือนว่า represent เมืองที่เราโต ทุกอย่างคิดมาก่อนไหมหรือค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วก็งั้นเติมลง คิด นี้ มาหมดเลยครับ คิดมาก่อนที่จะลงทั้งแขน คือผมคิดอยู่แล้วว่าผมจะเอาทั้งแขน อันนี้นาฬิกาเล่าไปแล้ว stay true เป็นมอตโต้ของผม stay true มันย่อมาจาก stay true to yourself เหมือนเราควรจะเป็นตัวของเราเอง ครับ เราควรจะอย่ากลืนไปเป็นคนอื่น อย่าให้คนอื่นมาเปลี่ยนตัวตนของเรา เราควรจะมีจุดยืนของเรา และเป็นตัวตนของเราให้ได้มากที่สุด เพราะสิ่งนั้นจะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตของเรา ครับ ผมรู้สึกว่ามันนั้นแล้วก็มีปืนของคุณตา มีปืนคุณตาด้วย ใช่ คุณตาผมเป็นทหารอากาศครับ ใช่ ก็เลยมีปืน ครับผม แล้วมีปีของคุณตาอยู่ด้วย อืม แล้วก็มีนกตรงนี้ นกอันนี้เนี่ยถ้าเรียกตัวแล้วมันเรียกนกนางแอ่น นกนางแอ่นเนี่ยมัน represent home บ้าน เพราะว่ามันจะบินกลับบ้าน อ๋อ ผมมีพี่น้อง 5 คน ครับ จากฝั่งของคุณพ่อนะครับ อืม ก็เลยมีนกอยู่ 5 ตัว ตัว อันนี้แขนก็เกี่ยวกับอะไรที่เป็นตัวตนของเรา ครับ ส่วนอีกแขนหนึ่ง อ่า ที่วางไว้แต่ไม่น่าจะได้เต็มแขนแล้ว เพราะว่าภรรยาไม่อนุมัติเกี่ยวกับครอบครัวที่ผมสร้างขึ้นเอง ก็คือลูกเมียหรืออะไรไป นี่สรุปก็คือถ้าเกิดได้เนี่ยครั้งนี้ก็อาจจะเป็น portrait รูปตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นไปนี่ก็ไปสักกับมิสเตอร์การ์ตูน อันนี้ นะฮะ ได้ไหม เป็นชื่อลูกนี่ยังไม่ลอกดีเลย อันนี้มีก้า แล้วก็มีย่าหลาย ๆ คนเนี่ยถามแล้วก็มันก็ไม่ผิดหรอกที่เขาจะถามหรือคิดอย่างนั้น เขาถามว่า เฮ้ยทำไมชื่อลูกชายใหญ่กว่าชื่อลูกสาวล่ะ คุณรักลูกชายมากกว่าป่ะฮะ ไม่ได้ เรามีลูกเราต้องรักลูกเท่ากัน แล้วทำไม อัน เห นี้ ตุผลยังไงฮะ เหตุผลคือด้วยความคิดในด้านศิลปะละกันของมิสเตอร์การ์ตูน ครับ เขาบอกว่ามันต้องเป็นขนาดนี้ เพราะสรีระของเรา มันลากจากใหญ่ไปเล็ก ใหญ่ไปเล็ก คือถ้าจะมาให้เท่ากันมันในด้านของศิลปะมันจะดูไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่ แล้วการเรียงจากคนนี้มาคนนี้ เพราะว่า ทำไมไม่เอาลูกสาวอยู่ก่อนแล้วก็ลูกชาย เพราะว่าลูกชายผมเกิดก่อน อ๋อแล้วก็มีความห ก็ มาย ต้ ข อ อง งมัน ลูกชายต้องเป็นชื่อแรก อืม แล้วมาต่อก็คือลูกสาว อื มันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคิดกลับกัน ถ้าเอาลูกสาวมาก่อนก็อาจจะเท่าๆกันก็ได้ เพราะว่าลูกสาวตัวสะกดน้อยกว่าตัวหนึ่ง อืมอืม แต่มันผมแฮปปี้กับพีซนี้มาก แล้วก็ผมไม่ได้คิดว่าใครใหญ่กว่า จริง ใครเล็กกว่าใคร มันไม่ได้วัดกันตรงนั้นหรอก ใช่ คุณก็เอามุมมองของศิลปะเข้ามาให้มันดูแล้วมันสวยที่สุด ใช่ นะครับตามตัวเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ นอกจากรูปคุณพ่อ ตามตัว ข้างหัวใจแล้ว มีหน้าเสือ ทำไมต้องเป็นหน้าเสือ ผมเกิดปีเสือ อ๋อ ผมก็มีหัวเสือเนี่ยอยู่ตรงนี้ ก้น ปึ้งไม่เชิงก้น ไม่ได้ตรงก้นอันนี้ก็มิสเตอร์การ์ตูนอีก การ์ตูนครับ ตอนนี้ผมว่าทุกคนที่อยากรู้ว่าทั้งตัวคุณเนี่ยสักกับมิสเตอร์การ์ตูนมาเนี่ยคุณเสียเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ เคยนับไหม ไม่เคยนับแต่ ประมาณ แต่เกินล้านแน่นอน ยังไงก็เกินนะผมว่าเผื่อๆจะแตะ อันนี้ ผมว่า1,500,000ก็ต้อง นี่ก็ มี มิส อะ เตอร์การ์ตูนหมดเลย อืม ใช่แต่แบบว่าผมแฮปปี้นะ อืม ผมรู้สึกว่าของบางอย่างเรายังซื้อแพงได้เลย ครับ อันนี้เป็นอะไรที่จะอยู่กับตัวเราไปตลอดชีวิต อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณแฮปปี้แล้วคุณมีความสุขกับมัน อืม ผมว่ามันอาจจะ make sense มากกว่าที่คุณไปซื้อของอย่างอื่นที่แพงก็ได้ สุดท้ายนี้นะฮะถ้าลูกคุณโตขึ้นมาเนี่ยลูกผู้เอาลูกผู้หญิงเลยดีกว่า
อายุเท่ากับคุณตอนไปแอบสักนะตอนนั้นอายุ16 ปี 16 ขวบเบร์มาอยากจะสักบอกว่าไงฮะ ผมจะไม่ให้เกิดขึ้น เพราะผมจะพูดก่อน อ่า ว่าเสนอเลยออฟเฟอร์เลย ไม่ต้องรอให้เขาสงสัยเองหรืออะไรเองเลย ถ้าลูกชอบ อืม ขออย่างเดียวบอกพ่อปรึกษาพ่อ อืม เพราะพ่อจะช่วยคิด อืม แล้วพ่อจะช่วยวิเคราะห์ พ่อจะช่วยหาอาร์ติสที่เหมาะกับงานนั้นที่เขาอยากจะได้ เขาจะได้ไม่ต้องมาประสบพาสที่เราเคยเจอ อย่างที่เราไปลองผิดลองถูกหรืออะไรมา ใช่ ก่อน คือต้องบอกว่าช่างสักคนไทยเก่งๆ ก็ ก็ มี มีเยอะ ก็มี นะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดอะศึกษาก่อน ใช่ แล้วก็ราคาเนี่ยเขาก็จะมีสแตนดาร์ดของเขาซึ่งผมรับรองแหละ มันไม่ได้แพงถึงแบบขั้นมิสเตอร์การ์ตูนอะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าชอบงานนี้แล้วไม่ต้องประหยัด ใช่ เก็บตังค์ดีกว่า ใช่ นะฮะเก็บตังค์เพราะว่าผมมั่นใจแหละราคามันพอจ่ายไหวสำหรับรอยสักที่เราอยากจะได้ ใช่ เนาะ ใช่โอ้พี่สรุปได้ดีมากเลย ผมพูดไม่รู้เรื่อง เอาไม่พูดดีแล้วพูดดีแล้วพูดดีแล้วโอเควันนี้ขอบคุณน้องมากเลย ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับเวลาครับน้อง ขอบคุณครับ มากครับ ผมยินดีครับพี่ เยี่ยมมา ครั ก บผม นะฮะ